หลี่เมาต่อให้ข้าตายก็ไม่แต่งกับเจ้านี่คืออะไรเจ้าไม่ได้อยากจับไส้ศึกของเป่ยฉินก่อนปราบภาคเหนือเหรอสิ่งนี้คือหนามอัคคีบันทึกในตำรากลยุทธ์เพลิงเป่ยฉินรีบสังหารชุยจิ้นก็เพื่อแย่งสิ่งนี้ก่อนอาจารย์ข้าสิ้นใจมอบแบบร่างนี้ให้ข้าเขาบอกว่าอาวุธดินปืนผูกกับชะตาบ้านเมืองถ้าไส้ศึกเป่ยฉินรู้เรื่องนี้ต่อให้เป็นกับดักต้องยอมแลกด้วยชีวิตแน่เช่นนั้นก็ดีสิมีสิ่งนี้การปราบภาคเหนือสำเร็จแน่ข้าแก้แบบร่างนี้แล้วอย่าให้กองคลังอาวุธสร้างมั่วหากระเบิดจนตัวตายข้าไม่รับผิดชอบนะเยาเจ้ายังไม่เชื่อใจข้าเชื่อใจเจ้าแต่ก็ต้องระวังด้วยเซี่ยวอูอี้ทะนงว่าฉลาดคาดเดาใจราษฎรคาดเดาความทะเยอทะยานเจ้าด้วยเขาคิดว่าแผนไร้ช่องโหว่แต่ความจริงแค่คนโง่ไม่เห็นค่าตัวเองข้าคือทางถอยสุดท้ายของเขาข้าไม่กล้าเสี่ยงอาเมาข้าไม่ทำร้ายเจ้าแต่ก็จะไม่ให้เจ้าทำร้ายเขาข้าอยากให้เจ้าสองคนมีชีวิตอยู่ต่อไปได้และงานแต่งพรุ่งนี้ก็เป็นโอกาสในการจับไส้ศึกนี่ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งงานแต่งพรุ่งนี้จะแต่งหรือไม่แต่งแบบร่างน้ำอาคีจะให้หรือไม่หากดึงดันจะไปตายพร้อมเซียวอูอีข้าจะฆ่าเซียวจือชีเดี๋ยวนี้เจ้ากล้าเหรอบ่าวอยู่ขอรับเซียวจือชีไปศาลต้าลีเมื่อเขาก็แซ่เซียวก็ให้ไปอยู่กับครอบครัวแล้วกันขอรับหลี่เมาจะบ้าแล้วแม้แต่เด็กยังไม่ปล่อยไปหรอกข้าเก็บไว้เพื่อให้เจ้าเชื่อฟังแต่ความอดทนข้าจำกัดราชครูตายแล้วตระกูลเซียวก็พ่ายแพ้นอกจากความรู้สึกเก่าๆของข้าจะไม่มีที่พึ่งแล้วอย่าทะนงตนให้มากนักเจ้าก็แค่ของที่ข้ายึดมาได้ข้าให้แบบร่างหนามอัคคีแต่เจ้าต้องปล่อยเซียวจือชีกับเหอหยวนจีได้ปล่อยพวกเขาไปก่อนงานแต่งตกลงท่านจับข้าได้เมื่อไหร่กันข้าไม่ได้จับได้ข้าแค่ลองใจทุกคนมีเพียงเจ้าที่เผยพิรุธน้ำอาคีสำคัญเกินไปหากเฟิงอันถูกจับได้พรรคพวกของเขาทำได้เพียงเสี่ยงอันตรายตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเจ้าอยู่ข้างกายอาเม่าก็รู้สึกประหลาดใจสตรีใจเด็ดที่ยอมตายพร้อมฉางซาอ๋องตอนนั้นหากเจ้าดื่มเจ้าจะตายด้วยก็ตายไปพร้อมกันพอตกหลุมรักใครสักคนกลับยอมเป็นตัวแทนคนอื่นได้อย่างไรเจ้าเป็นคนของอิงอ๋องตั้งแต่แรกข้าว่าไม่น่าจะใช่ตอนแรกนางคงเป็นแค่หมากไร้ค่าตัวหนึ่งปลอมเป็นนางรำคอยสืบข่าวทั่วไปในเจี้ยนคังช้างซาอ๋องก่อกบฏนางเห็นท่าไม่ดีเพื่อไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนจึงหนีจากงานเลี้ยงที่หลันไถคิดไม่ถึงว่ามาเจอเจ้าจับพลัดจับผลูเข้าจวนจิ้งอันอ๋องแสดงว่าตอนแรกเจ้าไม่คิดช่วยนางรำนั้นจริงคิดจะสร้างความวุ่นวายเพื่อหนีไปเองทุกคนมีชะตาไส้ศึกอย่างข้าสนอะไรไม่ได้มากเจ้าใช้จวนจิ้งอันอ๋องเป็นบันไดมาอยู่ข้างกายข้าก้าวไปไปได้ถึงไหนก็ไปถึงนั่นเพราะเจ้าไม่มีแผนการเลยจึงไม่ทิ้งร่องรอยใดไว้กระทั่งจงใจส่งฝงอันมาอยู่ข้างกายข้าเบี่ยงเบนความสนใจข้าก็ยังถูกท่านจับได้อยู่ดีเมื่อจับฝงอันได้ทำไมยังไม่วางใจผู้นำย่อมเดียวดายเป็นแต่โบราณท่านจะให้ข้าเห็นแก่ชีวิตพวกเขาและทรยศต้าเย่ทอดทิ้งราษฎรแดนเหนืออย่างนั้นเหรอมู่เหลียนอุ๋ยท่านโง่เขลาเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ในเมื่อซื่อจือพูดถึงราษฎรดีเลยทหารพาราษฎรมาไปเร็วเข้าไปสิเร็วเข้าไปสิเจ้าเซ่ไปกันเขาอย่ารีบเข้าไปเลยก็ได้
วันนี้อากาศดียิ่งนัก เป็นโอกาสดีที่จะยิงธนู109ปีนั้นที่เจี้ยนขังข้าแพ้ท่าน วันนี้เรามาประลองกันอีกสักตา หากข้าแพ้อีกครั้งข้าจะปล่อยชิงหลงกับเหยียนเย่ไปพวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าเขาเป็นใคร เขาคือคนที่พวกเจ้ารอคอยมาทั้งชีวิต เราจะทายาทเหวินซียังไงเล่า หลายปีมานี้ไม่ใช่แค่ในหนานเย่ของพวกท่าน ในเมืองหลวงก็มีแต่ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่ว เรื่องคำทำนายกระดูกปักษาปรากฏใต้ล่าสงบสุข ผู้ลี้ภัยเหล่านี้ใครบ้างไม่หวังให้ราชทายาทเหวินซีอย่างท่านปรากฏตัวอีกครั้ง เพื่อช่วยพวกเขาให้พ้นจากความทุกข์ยากในเมื่อตอนนี้ท่านมาแล้วเนี่ยข้าก็อยากจะเห็นนักว่าท่านจะทำเป็นมองไม่เห็นพวกเขาได้หรือไม่ มาหยุดนะ จะบอกเราด้วยโปรดจะทำเราเลย แผนที่ป้องกันที่เซียวอูอีวาดนี่ไม่เหมือนกับของชิงหลงและเหยียนเย่อันไหนคือของจริงกันแน่ ลองดูก็จะรู้เองหยุด เมื่อคืนยามอิน อิงอ๋องส่งหน่วยสอดแนม มาแซงโจมตีชิงซี อิงชวน และซานซา แล้วอูอี้ล่ะ มีข่าวเขาบ้างหรือไม่ ไม่มีเลย แต่การที่อิงอ๋องแซงโจมตี3 ที่นี้ แสดงว่าเขาเริ่มเชื่ออูอีแล้ว แผนของอูอีสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้ว อิงอ๋องเจ้าเล่ห์จะเชื่อสนิทใจไม่ได้ข้าต้องให้เขากลับมาอย่างปลอดภัยให้ได้ ข้าจะไปเมืองหลวง ข้าคือราชทายาทเหวินซี ต้องนำพาราษฎรใต้เย่ของข้ากลับสู่เมืองหลวงเก่าให้ได้ เซียวอูอีเอ้ยเซียวอูอีท่านช่างโลภมากจนเกินไปแล้ว มาถึงยามนี้ ท่านอ๋องจะมีสิทธิ์ต่อรองอีกงั้นเหรอฮ่องเต้น้อยแห่งเปยฉินหวาดระแวงท่าน ตัดเสบียง ส่งคนมาตรวจการทัพ ทั้งยังคิดยืมมือหรือเม่ากำจัดทัพอินทรีดำ30,000 นายที่ท่านมีอยู่ให้สิ้นซากตอนนี้คมดาบจ่อบนคอท่านอ๋องแล้ว ท่านอ๋องยังมีทางเลือกอื่นอีกเหรอข้าไม่ต้องการไพร่พลท่านอ๋องแม้แต่คนเดียวข้าต้องการเพียงราษฎรใต้เย่ที่เหลือรอดของข้าข้าฝึกทัพเปยฟูขึ้นมาได้1 กองทัพก็ย่อมฝึกกองทัพที่2ขึ้นมาได้ ถึงตอนนั้นท่านกับข้าร่วมมือกันตีทัพใหญ่ของหลี่เม่าให้แตกพ่ายท่านก็สามารถเคลื่อนพลบุกลงใต้ยึดเมืองเจี้ยนขังแล้วค่อยเคลื่อนทัพไปที่ประชิงทำไมข้าพูดแทงใจดำเหรอสิ่งที่ท่านอ๋องต้องการมากที่สุดก็คือดินแดนซีโจวไม่ใช่เหรอ ท่านอ๋อง ท่านอ๋องจะยกเมืองหลวงให้เซียวอูอีจริงๆเหรอนี่สมคบศัตรูขายชาติเลยนะขอรับ ท่านอ๋องกำลังหลอกเขาอยู่เหรอขอเพียงได้แผนที่ป้องกันแดนเหนือฉบับสมบูรณ์มาจากมือเขาแล้วทำลายทัพใหญ่ของหลี่เม่าเมื่อถึงยามนั้น ก็จัดการเซียวอูอีได้ แต่ว่าเซียวอูอีผู้นี้ฉลาดเกินไป เขามองออกในทันทีว่าสิ่งที่ข้าต้องการที่สุดแท้จริงแล้วคือซีโจ หรือว่าเขาขุดหลุมพรางอะไรไว้รอให้ข้ากระโดดลงไปกันนะ หากท่านอ๋องยังกังวลเรื่องเซียวอูอีมิสู้บีบให้เขาจนตรอกไปเลยดีกว่า วันนี้ท่านอ๋องยังป่วยหรือไม่ ข้าหายดีแล้ว พร้อมรับราชองค์การ นานเย่มีใจคดดังหมาป่าหมายปองดินแดนแคว้นเรานับเป็นภัยใหญ่หลวงของแผ่นดิน เราได้ยินข่าวแล้วก็อยากจะสวมเกราะออกรบในทันที ตัดสินเป็นตายกับโจรชั่ว จึงมีรับสั่งให้เสด็จอาออกรบต้านทัพที่ลู่หยางยึดดินแดนคืนล้างความอัปยศให้แผ่นดิน หากใช้ประโยชน์จากเซียวอูอีได้ก็จงใช้ หากใช้ไม่ได้ก็จงฆ่าทิ้งเสีย หากเสด็จอาห่วงว่าเซียวอูอีจะใช้แผนพลีชีพเรามีวิธีหนึ่ง
ที่จะช่วยเสด็จอาพิสูจน์ใจของเซียวอูอีได้ท่านอ๋องมีคนออกมาจากฝั่งนั้น เล่อจิน พี่ชายเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้าม เขามารับเจ้าแล้ว ไปเถอะ มู่เหลียนอุ๋ยข้าไม่เสียใจที่มาเป่ยชิน และไม่เสียใจที่แต่งกับท่าน นับแต่ชั่วขณะที่ข้าเหยียบบนแผ่นดินเป่ยชินข้าก็รู้แล้ว ว่าจะมีจุดจบเช่นนี้ เพียงแต่ชาติหน้า เราอย่าพบเจอกันอีกเลย ฉีอ๋อง ดูให้ชัดว่าเป็นผู้ใด ปล่อยน้องสาวข้านะ หากท่านกล้าเอาเมืองลู่หยางมาแลกชีวิตน้องสาวท่าน ข้าจะปล่อยนางทันทีซื่อจือ ความแค้นที่ถูกทำลายชื่อเสียงชิงอำนาจ ความแค้นที่ถูกฆ่าล้างตระกูลแย่งภรรยา ถึงเวลาต้องชำระแล้ว เยอะ เซียวอูอี เจ้าคนทรยศ จะฆ่าก็ฆ่าซะข้าหลีเล่อจิน ไม่มีวันหันหลังกลับ อุยอย่านะ เดี๋ยวก่อน ให้โอกาสหลีเมาข้าจะให้3 ดอก ข้าอยากจะดูนัก ว่าเขากล้าสละชีวิตน้องสาวตัวเองหรือไม่ เหล่าทหารแห่งเปยฟูเซียวอูอีทรยศต่อแผ่นดินแล้ว ยอมสวามิภักดิ์ต่อเปยชิน เขาไม่ใช่ผู้นำทัพของพระเจ้าอีกต่อไป เขาคือคนทรยศ หลีเล่อจิน เซียวซื่อจือ ไม่พบกันนานสบายดีไหม เจ้าไม่ได้ถูกอิงอ๋องกักบริเวณเหรอ ข้ากินยาพิษร้ายแรงไปนานแล้ว ใกล้จะตายเต็มที ไม่จำเป็นต้องกักขังข้าหรอก อะไรนะ เซียวอูอีข้ามาเพื่อขอร้องท่านเรื่องหนึ่ง พรุ่งนี้ในสนามรบ อย่าให้ข้าต้องตายด้วยน้ำมือชาวเป่ยชินได้หรือไม่ ข้าหวังว่าท่านจะฆ่าข้าด้วยตัวเอง เหตุผลล่ะ เดิมทีข้าก็ติดหนี้ชีวิตเจียอีอยู่แล้ว ให้ท่านเป็นคนเอาไป ข้ายินยอม ท่านอ๋องไม่ได้นะท่านอ๋อง หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนที่อิงอ่องใช้ทดสอบอูอีหากอูอีไม่ยิงสังหารหลี่เล่อจีนต่อหน้ากองทัพทั้งสองอูอีก็จะถูกเปิดโปงโดยสมบูรณ์แผนการทั้งหมดก็จะล้มเหลวไม่เป็นท่า เหล่าทหารแห่งต้าเย่ท่านพี่เคยบอกข้าตั้งแต่เด็ก ว่าทหารกล้าแห่งต้าเย่ต้องต่อสู้เพื่อแผ่นดิน และราษฎรต้าเย่ข้ากินยาพิษไปนานแล้ว ไม่ช้าก็เร็วต้องตายอยู่ดี แต่ข้าคือท่านหญิงผิงหนิงแห่งต้าเย่เสด็จพ่อ เสด็จแม่และพี่น้องของข้า
หลายคนล้วนตายด้วยน้ำมือชาวเป่ยชินหลี่เล่อเจียนผู้นี้ไม่ว่าอย่างไร ก็ไม่อาจตายด้วยน้ำมือของชาวเป่ยชิน เรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดของท่านใช่หรือไม่ ใช่ ยังมีเหตุผลข้อที่ 3 เล่อจวินเล่อจวิน วันนี้ชีวิตของข้าสละเพื่อต้าเย่ถือว่าตายอย่างสมเกียรติแล้ว เหล่าทหารแห่งทัพไวฟูหลี่เม่าสังหารพ่อแม่ข้าแย่งชิงพัญญาข้าเป็นความแค้นที่สมอกนัก อิงอ๋องสัญญากับข้าแล้วว่าจะให้ข้าเข้าเมืองหลวง หากพวกเจ้ายอมจำนนวันหน้าเมื่อกลับมา จะเลื่อนยศตำแหน่งให้เป็นแน่แต่หากใครไม่ยอมจำนนภายหน้าพบกันในสนามรบข้าก็ไม่จำเป็นต้องออมมือ ฉีอ๋องน้องสาวท่านเสียสละเพื่อท่านมาทั้งชีวิต ท่านไม่ยอมแม้แต่นำเมืองเดียวมาแลกกับชีวิตนางเลยเหรอ หลายปีมานี้ท่านอ๋องซุกซ่อนน้องสาวแท้ๆของผู้สำเร็จราชการนานเย่เอาไว้ แล้วจะให้ฟาบาททรงเชื่อในความภักดีของท่านได้ยังไง ซื่อจือเสี่ยวหูเอี้ย ท่านอ๋อง จ้าจ้า หากพี่ชายข้าอยากเป็นจักรพรรดิที่แท้จริง ก็ต้องหลุดพ้นจากการควบคุมของท่าน ไม่ใช่แค่อำนาจกองทัพเป๋ยฟู แต่ยังรวมถึงหัวใจและความรู้สึกข้าเคยคิดว่า ท่านปฏิบัติต่อพี่ชายข้าเพียงพี่ชายก็เป็นบันไดสู่การชิงอำนาจ แต่ยามนี้ดูแล้ว ท่านใจร้าย กับตัวเองยิ่งกว่าผู้อื่น และไม่สนใจฐานะรัชทายาทเหวินซีแม้แต่น้อย คนอย่างท่านไม่มีจุดอ่อน จะเป็นเทพหรือมารก็ขึ้นอยู่กับความคิดเพียงชั่ววูบ แต่หากวันหนึ่งพวกท่านเดินมาถึงทางแยก พี่ชายของข้าควรจะทำอย่างไร ถ้าท่านเชื่อใจเขาจริงๆ ก็โปรดอนุญาตให้เขา ได้เป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของท่านด้วยเถอะ